ดีตอนเที่ยงครับวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวครับเส้นเล็กน้ำตกแซ่บๆครับพี่น้องวันนี้นั่งคนเดียวครับเด้อแซ่บๆน้ำกันครับก็ได้ไหลครับธรรมดาครับธรรมดาตกครับแซ่บๆครับพี่น้องสวัสดีครับ